ทุกวันนี้คุณรู้สึกถึงภัยอันตรายต่างๆที่ใกล้ตัวมากขึ้นไหมครับเหตุการณ์ธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวที่เริ่มเกิดขึ้นบ่อยมากหรือโรคระบาดแม้กระทั่งภาวะสงครามที่เกิดขึ้นในหลายประเทศสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้ชีวิตและทรัพย์สินของท่านหายไปโดยที่ท่านไม่ทันได้เตรียมตัวซึ่งภัยอันตรายต่างๆก็แตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่ของประเทศแต่ที่น่าตกใจสุดๆเช่นในวันที่ผมนำเสนอนี้เป็นวันปีใหม่ 2024 ซึ่งผู้คนล้วนออกไปเฉลิมฉลองและที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้เกิดแผ่นดินไหวในวันปีใหม่โดยที่ไม่มีใครคาดคิดผู้คนเสียชีวิตไปมากกว่า100 คนแล้วนะครับตอนนี้ผมอยากถามว่าถ้าคุณเป็นผู้นำครอบครัววันนี้คุณเตรียมตัวรับมือกับภัยอันตรายต่างๆแล้วหรือยังแล้วคุณมีแนวทางการเตรียมตัวยังไงบ้างวันนี้ผมอยากนำคำตอบมาแบ่งปันกันเป็นข้อมูลจากหลายหน่วยงานของรัฐบาลในสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวข้องกับภัยต่างๆเช่นหน่วยงาน FEMA Ready American Red Cross ที่ได้ให้คำแนะนำกับประชาชนเป็นแนวทางในการเตรียมตัวล่วงหน้าซึ่งมีหัวใจหลักก็คือการเตรียมความพร้อมของประชาชนและ Emergency Bag เป็นส่วนสำคัญในการเตรียมพร้อมและที่ผมอยากนำมาแชร์3สิ่งสำคัญที่คุณควรรู้เกี่ยวกับกระเป๋าฉุกเฉินคือ 1. กระเป๋าฉุกเฉินใช้สำหรับอะไรมีประโยชน์ตอนไหน 2. กระเป๋าฉุกเฉินควรมีอะไรบ้างเพื่อให้มีชีวิตรอดได้เกิน72 ชั่วโมงทักษะการรอดชีวิตและการซ้อมเตรียมตัวเพื่อเผชิญกับสถานการณ์จริงและถ้านี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณผมขอให้กดไลค์และกดติดตาม Subscribe ไว้ได้เลยนะครับซึ่งผมจะมีข้อมูลต่างๆสไตล์คนไทยในอเมริกามาแนะนำอีก Emergency Bag คือกระเป๋าที่เราจะใช้ใส่สิ่งของสำคัญเพื่อหยิบแล้วอพยพได้ทันทีเราจะต้องรอดอย่างน้อย72 ชั่วโมงจนกว่าจะมีคนมาช่วยเหลือและในช่วงเวลา24 ชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากที่สุดการเตรียมสิ่งของในกระเป๋าขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่คุณอยู่อาศัยเพราะธรรมชาติและภัยต่างๆของแต่ละที่ไม่เหมือนกันปัญหาสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือน้ำหนักของกระเป๋าถ้าเรามีกระเป๋าที่หนักเกินไปอาจจะทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วดังนั้นการเตรียมตัวล่วงหน้าจะช่วยให้เราจัดหาสิ่งของต่างๆที่มีน้ำหนักเบาพิเศษได้กระเป๋าฉุกเฉินที่ผมเตรียมไว้ในครั้งนี้เป็นกระเป๋าสำหรับการใช้ในพื้นที่ของ Oregon State สหรัฐอเมริกาดินแดนนี้เป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้จำนวนมากซึ่งก็จะมีเหตุการณ์ไฟป่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งแทบทุกปีและเมืองที่ผมอยู่นั้นใกล้กับเขตมุดตัวของเปิดโลกชื่อ Cascadia Subduction ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวได้ถึง9 ริกเตอร์ถ้านึกไม่ออกนะครับว่าแรงขนาดไหนก็ขอให้ลองนึกถึงความรุนแรงใกล้เคียงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศอินโดนีเซียตอนปี 2004 และแผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2011 นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผู้นำครอบครัวมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมไว้และสำหรับท่านที่อยู่อาศัยในประเทศไทยก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้เตรียมความพร้อมสำหรับภัยอันตรายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือไฟไหม้ดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าเราควรเตรียมอะไรบ้างและตัวอย่างของอาหารที่สามารถหาได้จากซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปใกล้บ้านและถ้าคุณต้องการอาหารที่มีน้ำหนักเบาพิเศษผมขอแนะนำนะครับให้หาอาหารประเภท MRE หรือที่เรียกว่า Meal Ready to Eat มาใช้นะครับซึ่งอาหารประเภท MRE นี้ผมจะนำเสนอในการอัปโหลดคลิปถัดๆไปโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเป๋าที่ผมเลือกใช้ในวันนี้คือเป้ Lush 100 Backpack ของ 511 ที่ไม่เพียงแค่ใส่ของได้ถึง60 ลิตรนะครับแต่ยังมีอลูมิเนียมและไฟเบอร์กลาสเฟรมน้ำหนักเบาช่วยทำหน้าที่ถ่ายน้ำหนักมาที่สายคาดเอวจึงทำให้การเดินเนี่ยเป็นเรื่องง่ายและไม่หนักเหนื่อยเหมือนกระเป๋าเป้ที่ถ่ายน้ำหนักมาที่ไหล่เพียงแค่อย่างเดียวและเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งของที่เราต้องเตรียมไว้มีอะไรบ้าง1เลยเอกสารสำคัญที่ขาดไม่ได้คือพาสปอร์ตเพราะถ้าเราจำเป็นที่จะต้องหลบหนีออกไปนอกประเทศทันทีเรามีแค่พาสปอร์ตเราสามารถที่จะออกได้แต่ถ้าเราไม่มีพาสปอร์ตเราจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่จะทำพาสปอร์ตขึ้นมาได้ดังนั้นพาสปอร์ตจึงเป็นคีย์เวิร์ดหลักที่สำคัญที่สุดในการหนีภัย ID ประจำตัวและเอกสารประกันต่างๆสำเนาใบขับขี่หรือใบอนุญาตพกปืนหรือเอกสารสำคัญอื่นๆแล้วแต่บุคคลนะฮะเพราะแต่ละคนเอกสารสำคัญมีไม่เหมือนกันเครดิตการ์ดที่ไม่ได้ใช้งานและเป็นบัตรที่ไม่มีค่ารักษารายปีบัตรแบบนี้ควรทิ้งไว้ในกระเป๋าได้เลยลองนึกภาพดูนะครับในสังคมที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เงินสดคือพื้นฐานของการแลกเปลี่ยนดังนั้นการเตรียมเงินสดประจำท้องถิ่นและเงินสดสำหรับประเทศที่เราคาดว่าจะลี้ภัยไปโดยผมขอแนะนำว่าเงินสากลที่สุดคือธนบัตร US ดอลลาร์และขอให้คำนวณเงินว่ามีมากพอในการใช้จ่ายอย่างน้อยนะครับ1 อาทิตย์การเตรียมอุปกรณ์ป้องกันตัวเองจากภัยมนุษย์ด้วยกันก็เป็นสิ่งสำคัญการพกอาวุธขนาดเล็กที่ซ่อนตามร่างกายได้ย่อมดีกว่าไม่มีอะไรเลยเพราะในช่วงเวลาที่ไม่มีความปลอดภัย
และไม่มีเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายอยู่รอบๆคุณจะต้องดูแลตัวเองและดูแลคนในครอบครัวเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นมาทำร้ายหรือแย่งชิงทรัพย์สินของท่านดังนั้นถ้าคุณมีสิทธิ์ที่จะซื้อและพกพาปืนได้ตามกฎหมายขอให้มีปืนพกพาที่ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรเพราะว่ากระสุนประเภทนี้สามารถหาได้ง่ายที่สุดพร้อมคลิปสัก 2 ชุดไว้เสมอสำคัญที่สุดก็คืออุปกรณ์ล็อกแบบใดก็ได้ที่จะช่วยล็อกปืนไม่ให้เด็กหรือผู้อื่นหยิบนำมาใช้ซึ่งของผมจะใช้กุญแจที่ปลดล็อกได้ด้วยลายนิ้วมือทำให้ผมสามารถถอดใช้งานได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าคุณไม่สามารถมีปืนได้อย่างน้อยก็ขอให้มีเครื่องช็อตไฟฟ้าเทเซอร์หรือเพปเปอร์สเปรย์ก็เป็นทางเลือกที่ดีแต่ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่การป้องกันตัวเองเป็นสิ่งผิดกฎหมายอย่างน้อยการมีสลิงช็อตหรือหนังสติ๊กด้ามไม้ตามตลาดก็เป็นของที่หาง่ายสำหรับการป้องกันตัวทั้งนี้ผมไม่แนะนำนะครับที่จะให้พกอาวุธขนาดใหญ่เช่น crossbow หรือ assault rifle เพราะนอกจากจะมีน้ำหนักที่มากแล้วนั่นกลับกลายทำให้คุณดูเป็นภัยต่อสังคมและคุณจะสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนโดยรอบดังนั้นการเลือกใช้อาวุธขนาดเล็กจะช่วยให้คุณมีความคล่องตัวและไม่เป็นเป้าสายตาของผู้อื่นเตรียมอุปกรณ์จุดไฟนะครับเช่นไฟแช็กแท่งแมกนีเซียมถ้าคุณยังรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นไหวขอให้มีชุดเตาแก๊สขนาดพกพาไปด้วยเลยถุงมือยางหน้ากากป้องกันฝุ่นหรือแบบที่มีไส้กรองอากาศมลพิษแบบของผมเนี่ยผมใช้แบบพิเศษที่คลุมไปจนถึงดวงตาเพราะไฟป่าคือภัยธรรมชาติในพื้นที่ของผมนอกจากนี้เสื้อกันฝนแบบพอนโชและผ้าคลุมกระเป๋าเป้นอกจากจะช่วยกันของเปียกของเสียหายก็ยังจะช่วยพรางสิ่งของบนกระเป๋าให้เราเดินทางได้อย่างปลอดภัยไม่เป็นเป้าสายตาเน้นอาหารที่เพิ่มพลังงานได้เตรียมของกินที่ไม่เสื่อมสภาพง่ายและกินได้ทันทีปริมาณให้มากพอสำหรับ72 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนอกจากนี้ต้องไม่ลืมอาหารสำรองสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณด้วยนะครับหม้อต้มน้ำมีความสำคัญมากในการฆ่าเชื้อโรคและทำให้อาหารสุกได้คุณรู้หรือไม่ในวันหนึ่งคุณควรมีน้ำอย่างน้อย1 แกลลอนหรือ 3.8 ลิตรต่อคนต่อวันเพื่อให้พอสำหรับการดื่มและใช้ทำความสะอาดทั่วไปแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าน้ำมันหนักแบกไม่ไหวอย่างน้อยขอให้มีขวดเก็บน้ำและที่กรองน้ำก็ยังดีแผ่นผ้าใบและเทปกาวดัชเทปสามารถใช้ในการสร้างที่พักและที่ผมเตรียมเอาไว้นี้เป็นเต็นท์พิเศษน้ำหนักเบาสำหรับนอนได้2 คนกล่องอาหารมักมีขอบยางป้องกันน้ำรั่วออกซึ่งก็จะช่วยป้องกันน้ำเข้าได้เช่นกันกล่องนี้จะช่วยใส่อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเช่นที่ชาร์จโดยที่คุณไม่ต้องกลัวฝนอุปกรณ์ตรวจสุขภาพร่างกายเช่นเทอร์โมมิเตอร์เพราะอุณหภูมิร่างกายเราไม่ควรสูงเกินหรือต่ำเกิน37 องศาเซลเซียสและ Fingertip Pulse Oximeter ควรมีค่า Oxygen Saturation อยู่ที่ 95% Pulse Rate Beat per minute ควรมีค่าอยู่ที่ประมาณ 60-100 ครั้งต่อนาทีโทรศัพท์มือถือชาร์จเจอร์และแบตเตอรี่สำรองควรมี USB แบบเดียวกันทั้งหมดเพื่อความสะดวกในการชาร์จอย่างไรก็ตามในเหตุการณ์จริงระบบโทรศัพท์มือถืออาจจะใช้ไม่ได้ดังนั้นคุณควรที่จะพกวิทยุสื่อสาร2 ทางเอาไว้ด้วยแผนที่ประจำท้องถิ่นซึ่งก็มีแจกฟรีจากหลายหน่วยงานในหลายพื้นที่และอย่าลืมนะครับเข็มทิศก็ต้องมีเป็นสิ่งสำคัญลองดูแผนที่เพื่อศึกษาสถานที่ปลอดภัยที่สุดใกล้บ้านท่านที่คุณคาดว่ามันน่าจะเป็นเชลเตอร์ได้ในอนาคตเช่นสนามกีฬาในร่มตามโรงเรียนต่างๆเป็นต้นพื้นที่ของผมอากาศหนาวถึงขั้นเสียชีวิตได้และฝนที่ตกตลอดทั้งวันของ Oregon State การเตรียมเสื้อผ้าน้ำหนักเบาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่าลืมถุงมือและถุงเท้าอย่างน้อยๆควรมี2 คู่มีผ้าเช็ดตัวเพื่อให้คุณสามารถที่จะทำร่างกายให้แห้งได้ทุกสถานการณ์แต่ถ้างบประมาณไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณควรจะมีเสื้อแจ็คเก็ตที่ทำจากผ้ากอเทคสำคัญคือต้องเป็นกอเทคของแท้นะครับเพราะว่าของปลอมมันช่วยอะไรไม่ได้เลยสามารถกันน้ำและระบายอากาศได้เป็นอย่างดีสิ่งนี้มีประโยชน์มากในการป้องกันตัวจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอุปกรณ์ Survival สำคัญเช่น Carabiner เชือก Multi-Tools ป้ายบอกกรุ๊ปเลือดมีดด้ามยาวที่ทนทานก็เป็นสิ่งที่จำเป็นขาดไม่ได้เลยคุณรู้หรือไม่ถ้าคุณขาดน้ำดื่มจนทำให้สภาวะเกิด Dehydration คุณจะเสียชีวิตใน 7-14 วันแต่ถ้าอากาศหนาวจนทำให้ร่างกายเกิดสภาวะ Hypothermia จะทำให้เราเสียชีวิตได้ภายใน1 ชั่วโมงเลยดังนั้นถุงนอนต้องเป็นของที่ดีพิเศษ Sleeping Bag ระดับ Sub-Zero มีความจำเป็นมากๆสำหรับผมที่อยู่พื้นที่หนาวเกือบตลอดทั้งปีเพื่อไม่ให้พลาดในการรับฟังข่าวสารจากรัฐบาล Major disasters come swarming media attention การมีวิทยุที่ใช้แบตเตอรี่หรือชาร์จพลังงานได้ด้วยการหมุนด้วยมือก็จะเป็นของสำคัญมากและถ้าคุณอยู่ในอเมริกาก็ควรจะมีวิทยุ
พิเศษที่รับคลื่น NOAA Weather Radio ได้เพราะนอกจากจะบอกสภาพอากาศแล้วทางรัฐบาลอเมริกาก็จะใช้คลื่นวิทยุนี้ในการกระจายข้อมูลข่าวความมั่นคงของชาติข้อมูลภัยพิบัติทางธรรมชาติข้อมูลสิ่งแวดล้อมและแจ้งเตือนสถานที่ปลอดภัยให้กับประชาชนหรือแม้กระทั่งอาจมีคำสั่งให้อพยพก็ได้ Temperature 35. Wind southwest at 5. Pressure 30.24 inches and falling. Pendleton, light freezing rain and fog. เพื่อสุขภาพอนามัยของร่างกายการมีสบู่แบบ Head to Toe 2 in 1 ยาสีฟันเจลล้างมือช้อนส้อมสำหรับกินอาหารเป็นสิ่งสำคัญไฟฉายนอกจากใช้ส่องสว่างแล้วยังใช้ยิงไฟใส่ตาคนร้ายได้หรือจะใช้ส่งสัญญาณระยะไกลเพื่อขอความช่วยเหลือก็ได้เช่นกันยาประจำตัวยาสามัญทั่วไปขาดไม่ได้แผ่นทำแผลที่ใช้แก้ปัญหาเบื้องต้นรวมถึงแผ่นคลุมกันหนาวไมล่าเทอร์มอลแบงเกตและอาจเตรียมแว่นสายตาไว้ด้วยการรักษาความสะอาดจากการขับถ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญคุณควรมีทิชชู่เปียกสำหรับทำความสะอาดร่างกายและมีถุงขยะเอาไว้ด้วยนกหวีดก็ช่วยได้ในการขอความช่วยเหลือที่เปิดกระป๋องแบบใช้มือหมุนคุณอาจจะใช้มัลติทูลแทนก็ได้แต่ดีที่สุดคือพกอาหารกระป๋องที่เปิดง่ายโดยใช้แค่นิ้วดึงและทิปนะครับตรงนี้สำคัญอยากให้คุณเตรียมความพร้อมให้ดีกับรองเท้าโดยรองเท้าเนี่ยแนะนำให้เป็นรองเท้าหุ้มข้อเสื้อแจ็คเก็ตสองสิ่งนี้ให้วางข้างๆกระเป๋าฉุกเฉินเสมอเพราะในเวลาวิกฤตเท้าคือสิ่งสำคัญสิ่งเดียวที่จะพาคุณไปในที่ปลอดภัยได้การจัดการน้ำหนักกระเป๋าฉุกเฉินถ้าของเยอะเกินไปจนยกไม่ไหวมันก็ไม่มีประโยชน์อย่าลืมว่าเราจะต้องเคลื่อนย้ายตัวเราออกจากพื้นที่อันตรายดังนั้นน้ำหนักกระเป๋าควรเบาที่สุดเท่าที่จะทำให้คุณเดินได้สะดวกและไกลมากขึ้นการจัดถ่ายเทน้ำหนักให้ของที่หนักที่สุดแนบแผ่นหลังจะทำให้คุณมีศูนย์ถ่วงที่ดีเดินไม่เมื่อยและทำให้คุณเดินได้ไกลขึ้นสิ่งของไม่ควรซ้อนจนสูงเลยหัวเพราะจะทำให้คุณก้มมุดได้ลำบากการจัดกระเป๋าโดยใช้ถุงจัดของจะทำให้คุณสามารถหาของได้ง่ายจัดเก็บเรียบร้อยไม่ต้องลื้อออกมาทีเดียวทั้งกระเป๋าที่ผมเตรียมไว้เป็นถุงสำหรับจัดของจากอีเกียเป็นถุงผ้าน้ำหนักเบาและยังมีถุงแบบกันน้ำด้วยราคาไม่แพงเราจะต้องคอยเปิดกระเป๋าตรวจสอบสิ่งของอย่างน้อยปีละครั้งโดยเฉพาะซัพพลายที่มีอายุเช่นอาหารแบตเตอรี่สำรองและยาการเตรียมตัวติดต่อต่างๆรวมถึงเบอร์ญาติเบอร์ฉุกเฉินที่สำคัญที่นอกจากเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือคุณควรจะใส่สมุดเล่มเล็กใส่ไว้ในกระเป๋าด้วยหากคุณเป็นครอบครัวใหญ่ที่ต้องดูแลผู้สูงอายุการเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องอุปกรณ์แต่การฝึกซ้อมและวางแผนก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นมันมีความสำคัญมากกว่าอุปกรณ์เสียอีกดังนั้นลองประชุมพูดคุยบทบาทต่างๆกับคนในครอบครัวเพื่อให้ทุกคนคุ้นเคยกับหน้าที่และรู้วิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆการพูดคุยแบ่งหน้าที่ในกรณีฉุกเฉินตกลงให้คนในครอบครัวมีหน้าที่ของตนเองเช่นภรรยาวิ่งไปเอากระเป๋าฉุกเฉินสามีอุ้มพาผู้สูงอายุไปจุดปลอดภัยและลูกๆรับหน้าที่พิเศษตามที่ตกลงไว้ในกรณีที่สมาชิกครอบครัวบางคนไม่อยู่บ้านจะต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนว่าคนที่อยู่บ้านจะช่วยหยิบอะไรไว้ให้เป็นพิเศษเช่นกระเป๋ารวมเอกสารสำคัญเป็นต้นหรือเงินสดหรืออะไรแต่ละอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าใครคนนึงอยู่ตรงกระเป๋าและอีกคนนึงไม่อยู่จะต้องหยิบกระเป๋าเอกสารนี้ตัวไปด้วยการติดต่อสื่อสารในกรณีที่คนในครอบครัวปลอดภัยแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันตรงๆได้ควรมีการกำหนดเบอร์ญาติเพื่อฝากข้อมูลหรือเตรียมจุดนัดพบที่ปลอดภัยการฝึกในสภาพแวดล้อมจริงมีความสำคัญมากหากมีโอกาสลองนำกระเป๋าฉุกเฉินนี้ไปใช้ในสถานที่เที่ยวธรรมชาติหรือจุดกางเต็นท์ต่างๆเพราะนอกจากจะได้ฝึกการใช้งานแล้วยังทำให้คุณทราบความต้องการของวัสดุบางอย่างที่อาจขาดหายไปการเตรียมตัวพิเศษที่จะช่วยให้คุณรอดชีวิตได้มากกว่า72ชั่วโมงคุณจะต้องฝึกหาอาหารการสร้างกับดักและการใช้อุปกรณ์ตกปลาคุณและคนในครอบครัวคุณทำความเข้าใจของหลักการเอาตัวรอดโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆซึ่งที่อเมริกาเราจะมีหลักที่เรียกว่า 5C of Survival 5 ข้อ Cutting มีดใบตาย Multi-tool ขวานและเลื่อยสำหรับงานตัดต่างๆ Combustion ซึ่งเป็นทักษะในการจุดไฟด้วยตัวเองหรือจะใช้อุปกรณ์จุดไฟหรือจะใช้เชื้อเพลิงต่างๆ Cover การใช้ผ้าคลุมกันฝนและเต็นท์ที่ทำให้คุณเหมือนมีบ้าน Container ขวดหม้อโลหะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อใช้ในการต้มฆ่าเชื้อและทำอาหาร Cordage เชือกที่มีความทนทานสูงสามารถใช้กับเหตุการณ์ได้หลากหลายการเตรียมตัวให้พร้อมในสถานการณ์ฉุกเฉินคือการเตรียมล่วงหน้าไม่ใช่การเตรียมตัวเมื่อสายสุดท้ายการจัดกระเป๋าฉุกเฉินนั้นไม่มีอะไรตายตัวแต่ละคนแต่ละครอบครัวทุกคนอยู่ที่กันคุณควรตัดสินใจให้ดีว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น
ในการเอาชีวิตรอด 72 ชั่วโมงนี้เช่นถ้าคุณอยู่ใกล้แหล่งน้ำสะอาดคุณอาจจะไม่ต้องพกน้ำมากเกินไปหรือถ้าคุณอยู่ในพื้นที่เขตร้อนคุณอาจไม่จำเป็นต้องมีชุดกันหนาวหรือถุงนอนก็ได้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแรกของผมนี้กับเรื่อง Large Emergency Bag ซึ่งอนาคตผมจะนำเสนอ Medium Emergency Bag ที่มีน้ำหนักเบากว่าซึ่งผมเตรียมไว้ให้กับภรรยาด้วยและก่อนจากกันหากท่านมีคำแนะนำหรือข้อมูลอันเป็นประโยชน์กับการหนีภัยต่างๆก็สามารถแชร์ข้อมูลแบ่งปันกันได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ